สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบีอีกแล้วนะคะในบีอินสไปร์วันนี้นะคะบีจะพาเพื่อนๆมาปลูกต้นกระบองเพชรกันอีกแล้วแต่ในวันนี้นะคะเรามาในเวอร์ชั่นผ้าที่เพื่อนๆนะคะถ้ามีเศษผ้าเหลืออยู่ที่บ้านก็สามารถเอามาลองทำตามกันได้เลยค่ะซึ่งถ้าอยากรู้แล้วนะคะว่าเวอร์ชันนี้ทำยังไงก็มาติดตามชมกันได้เลยซึ่งอุปกรณ์ก็จะมีผ้าแพทเทิร์นลูกปัดกระถางต้นไม้หินกรวดใยสังเคราะห์และอุปกรณ์เย็บผ้าค่ะโดยขั้นตอนแรกนะคะจะเป็นขั้นตอนการตัดผ้าตามแพทเทิร์นค่ะที่วันนี้บีจะใช้แพทเทิร์นเดียวกับแบบที่แล้วเลยนะคะซึ่งแพทเทิร์นนี้จะเหมาะกับกระถางขนาด 7x7 เซนติเมตรและสามารถดาวน์โหลดได้จาก description ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะซึ่งขั้นตอนการตัดผ้าตามแพทเทิร์นนะคะสามารถทำได้โดยการนำผ้ามาหันผ้าด้านถูกเข้าหากันแบบนี้จากนั้นนะคะนำแพทเทิร์นมาวางและกลัดด้วยเข็มหมุดใช้ปากกาเขียนผ้าวาดแพทเทิร์นลงบนผ้าจากนั้นนำแพทเทิร์นออกแต่ยังกลัดเข็มหมุดไว้ที่เดิมอยู่นะคะและตัดได้เลยโดยตัดห่างออกจากแพทเทิร์นที่เราได้วาดไว้ประมาณ 0.5 เซนติเมตรนะคะเพื่อใช้สำหรับเผื่อเย็บค่ะซึ่งเราก็จะได้ผ้าที่ตัดตามแพทเทิร์นออกมาแล้ว1คู่แต่เราจะใช้ทั้งหมด3คู่ด้วยกันนะคะเมื่อได้ผ้าตามแพทเทิร์นครบทั้ง3คู่แล้วทีนี้เราก็จะมาเย็บกันค่ะโดยเย็บรอบตามรอยนี้เลยและเมื่อเย็บเสร็จแล้วก็ทำการขีดผ้าโดยรอบเลยนะคะเพื่อลดการรั้งกันของผ้าค่ะจากนั้นทำการกลับผ้าและพับเก็บปลายเข้าแบบนี้ตามรอยแพทเทิร์นค่ะนำไปรีดและเราก็จะได้ผ้าออกมา3ชิ้นแบบนี้เพื่อเตรียมทำในขั้นตอนต่อไปค่ะที่จะมาวาดเส้นกึ่งกลางกันก่อนนะคะจากนั้นนำผ้าทั้ง3ชิ้นมาประกบกันและยึดไว้ด้วยเข็มหมุดค่ะนำไปเย็บตามรอยเส้นกึ่งกลางนี้ซึ่งก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะขั้นตอนต่อไปก็มาลงมือใส่ใยสังเคราะห์กันได้เลยเมื่อเสร็จแล้วก็ทำการเย็บปิดปลายต้นกระบองเพชรด้วยการสอยซ่อนได้ค่ะซึ่งก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้จากนั้นก็มาเติมดอกไม้กันต่อได้เลยเริ่มจากการใช้ได้คู่ที่มัดปมมาแทงลงบนยอดต้นกระบองเพชรจากนั้นใส่เลื่อมลูกไม้และตามด้วยลูกปัดแทงฝีเข็มกลับไปที่เลื่อมดอกไม้และยอดต้นกระบองเพชรอีกครั้งและปักจนได้จำนวนดอกไม้ตามที่ต้องการทีนี้น้องก็พร้อมลงกระถางแล้วซึ่งเริ่มจากการเทหินรองก้นกระถางหน่อยนะคะจากนั้นนำต้นกระบองเพชรไปวางลงในกระถางและเทหินโดยรอบจนเกือบถึงขอบกระถางค่ะและแล้วน้องกระบองเพชรที่ทำจากผ้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะยังไงถ้าเพื่อนๆมีเศษผ้านะคะก็อย่าลืมเอามาลองทำกันดูนะคะน่ารักด้วยใช้ตกแต่งได้แถมยังใช้เป็นหมอนปักเข็มได้ด้วยนะคะ
และถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ ติ๊ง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 